เฮ้ยแมวเห็นไหวโอ้โหคนสงสัยท่าว่าจะทำยังไงผมเจนวายเคยอ่านกันหรือเปล่านี่เอาตัวรอดจากแผ่นดินไหวเคยมีไหมบูมเมอร์ส่วนนี้เจนแซดมันเช็คทวิตเตอร์ทำอะไรไม่รู้แต่ตึกถล่มก่อนไม่รู้